สวัสดีค่ะหลังจากวิดีโอที่แล้วที่ได้มีการพูดถึงการสร้างเกตด้วยตัวเองไปแล้วนะคะเมื่อมีเกตแล้วขั้นต่อไปก็ต้องมีรันเนอร์วันนี้เราเลยจะมาพูดกันต่อถึงการสร้างรันเนอร์โดยการวาดเส้นค่ะขอพูดถึงวิธีการคร่าวๆก่อนนะคะการสร้างรันเนอร์ใน Model 3D จะมีด้วยกัน3วิธีแรกคือการ Import Runner จากตัวแคทที่วาดไว้แล้วเข้ามาโดยการคลิก Import Geometry ค่ะวิธีที่2คือการใช้วิสัท Runner ซึ่งซอฟต์แวร์จะสร้าง Runner ขึ้นมาโดยอ้างอิงจากตำแหน่งเกตที่เราวางไว้ก่อนหน้านี้ค่ะและวิธีสุดท้ายคือวิธีที่เราจะมาทำในวันนี้นั่นก็คือการสร้าง Runner โดยการวาดเส้นค่ะก่อนที่เราจะวาดเส้นนะคะแนะนำให้ทำการปรับมุมมองให้เป็นสีหน้าต่างก่อนซึ่งจะช่วยในเรื่องของการวาดที่หาจุดอ้างอิงได้ง่ายขึ้นค่ะจากนั้นเริ่มทำการวาดเส้นโดยเลือกแถบ Tool ด้านบนคลิกที่ฟังก์ชัน Lineและคลิกไปจุดที่เราจะทำการวาดหรือบนเกตซอฟต์แวร์จะกำหนดตำแหน่งที่จุด N คลิก1ครั้งเพื่อเลือกตำแหน่งนั้นเลือกทิศทางที่เราต้องการวาดอย่างเช่นถ้าเราจะลากขึ้นไปข้างบนจะต้องมีจุดอ้างอิงซึ่งวิธีการที่ทำให้ง่ายขึ้นเราจะใช้มุมมองอื่นในการช่วยลากเส้นโดยอาจจะใช้ Front View ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราสามารถลากเส้นขึ้นลงได้ค่ะจากนั้นเราจะกำหนดความยาวของเส้นซึ่งเราสามารถพิมพ์ขนาดของเส้นที่เราต้องการได้เลยถ้าต้องการให้รันเนอร์ยาว10มิลลิเมตรก็สามารถพิมพ์เลข10ได้เลยจากนั้นกด Enter 1ครั้งซอฟต์แวร์จะฟิกความยาวของเส้นไว้ที่10มิลลิเมตรคลิกอีก1ครั้งเพื่อทำการวางเส้นเท่านี้เราก็จะได้เส้นมา1เส้นแล้วค่ะถ้าต้องการวาดเส้นเพิ่มอีกก็กดฟังก์ชัน Lineเลือกจุดที่ต้องการวาดและลากไปในทิศทางที่ต้องการเหมือนเดิมอย่างเช่นต้องการให้เส้นไปทางด้านขวาขนาดความยาว5มิลลิเมตรพิมพ์เลข5กด Enter และคลิกเพื่อวางเส้นก็จะได้มาอีก1เส้นค่ะเราจะวาดอีกเส้นให้ขึ้นไปด้านบนกันนะคะก็จะเช่นเดียวกันคลิกลายเลือกจุดที่ต้องการและลากขึ้นไปที่5มิลลิเมตรแล้ววางหลังจากที่วาดเส้นเรียบร้อยแล้วเราก็ดับเบิลคลิกที่ Perspective เพื่อกลับไปมุมมองเดิมในตอนแรกค่ะจากนั้นทำการ Attribute เส้นที่เราวาดไว้ให้เป็น Runner โดยการเลือกที่แถบโมเดลด้านบนลากคุม3เส้นนี้ที่เราวาดเอาไว้แล้วเลือกคำสั่ง Attribute จะมีแถบขึ้นมาให้เลือกว่าเราต้องการให้เส้นนั้นเป็นอะไรเช่น Co-Runner หรือ Hot Runner ซึ่งในกรณีนี้เราจะเลือก Co-Runnerซอฟต์แวร์จะเปลี่ยนเส้นเป็นโครันเนอร์เป็นท่อสีม่วงแบบนี้ค่ะเรายังสามารถเลือกประเภทของ Runner ได้อีกด้วยเช่น Circular, Semi-Circular, Rectangular และเป็นคางหมูหรือ U shape ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะลองทำการปรับ Runner ตรงกลางกันค่ะกดเครื่องหมายถูกสีเขียวตรงนี้เพื่อยืนยันการสร้าง Runner ที่เราวาดขึ้นมาเลือกท่อตรงกลางคลิก Attribute และเปลี่ยนไทป์ให้เป็น Semi-Circularจะสังเกตได้ว่า Runner ได้เปลี่ยนเป็นลักษณะครึ่งวงกลมซึ่งตรงนี้สามารถปรับขนาดได้เช่นเดียวกันและถ้ากรณีที่ต้องการปรับขนาดสปูให้เล็กลงสามารถเลือกเส้นที่ต้องการปรับสังเกตว่าจะมีจุดสีเขียวและสีแดงซึ่งถ้าเราต้องการปรับฝั่งของสีเขียวให้ใส่ขนาดที่เราต้องการขนาดก็จะเปลี่ยนไปค่ะเราจะเห็นได้ว่าลักษณะของ Runner ตรงจุดที่ต่อกันดูไม่สวยไม่ต้องกังวลนะคะซอฟต์แวร์จะโฟกัสแค่ให้เส้นเราต่อกันเท่านั้นแต่ถ้าต้องการให้ดูสวยงามเราสามารถปรับแต่งได้โดยกดข้างจุดสีแดงในแถบด้านซ้ายนี้จะทำให้รอยต่อดูสมูทมากขึ้นหลังจากที่ได้ Runner ที่ต้องการเรียบร้อยแล้วเราต้องสร้าง Melt Inlet ด้วยเพื่อบอกว่าทางเข้าของ Nozzle อยู่ที่บริเวณไหนในกรณีนี้เราใช้ Runner แบบเส้นจะต้องคลิกที่ Specify Point แล้ววางในตำแหน่งที่เราต้องการเช่นที่ End ด้านบนก็จะมีลูกศรชี้บอกว่าเป็นทางเข้าของพลาสติกที่ไหลเข้าใน Runner และชิ้นงานเป็นยังไงกันบ้างคะการวาด Runner ด้วยตัวเองก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะครั้งหน้าเราจะมาต่อกันในการสร้างระบบ Cooling ด้วยตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ We are Moldex 3D 2020 Beyond Simulation.